เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะและในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงโดยผู้ทรงคุณวุฒิจากกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะที่จะมาถ่ายทอดความรู้ให้กับพวกเราภายใต้ที่เห็นถึงการเจรจาสิทธิทางการค้าเนี่ยมันมีโอกาสหรือมันเป็นสิ่งที่เกิดให้ความเป็นอุปสรรคความยากลำบากในการค้าของเราอย่างไรนะคะเวลาที่ให้ไว้จนถึงเที่ยงคิดว่าอาจจะพูดไปไม่ถึงนะคะแล้วก็พูดไปคร่าวๆก่อนเพราะไม่แน่ใจว่าในสิ่งที่คนพูดอยากจะพูดเนี่ยจะใช่สิ่งที่คนฟังอยากจะทราบหรือเปล่าทีนี้ก็จะเว้นช่วงเวลาไว้เหลือที่จะได้ซักถามหรือแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะคะอะไรที่ตอบได้ก็จะตอบอะไรที่ยังตอบไม่ได้ก็ไปหารายละเอียดทีหลังก็ค่อยแจ้งกันไปได้นะคะทีนี้เรามาที่นี่ก็คือในแง่ของภารกิจกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศทั้งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและกรมส่งเสริมไม่เกิดการค้าของเราของไทยเราแต่ว่าในภารกิจของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่สำคัญเด่นๆเอาอาจจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมให้เกิดการค้าสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศใช่ไหมคะการค้าที่เราจัดกิจกรรมเนี่ยก็มักจะจัดกิจกรรมระหว่างนักธุรกิจกับนักธุรกิจเปิดประตูไว้ให้แล้วทีนี้เป็นภารกิจของทางภาคธุรกิจเองหรือทางหน่วยงานที่ทำการส่งเสริมเนี่ยค่ะประตูมันกว้างขึ้นก็ง่ายขึ้นภารกิจของทางฝ่ายส่งเสริมก็ไปส่งเสริมจากผู้ซื้อจากผู้บริโภคจากนักธุรกิจก็ไปเจาะตลาดเข้าไปมันก็เลยได้มันก็เลยเสริมซึ่งกันและกันนะคะอันนี้คือด้วยเหตุนี้ถึงที่นโยบายของท่านที่ดีถึงได้มองเห็นว่างานภารกิจมันบูรณาการกันได้เสริมกันได้นะคะการเจรจาค้าระหว่างประเทศอย่างที่เรียนแล้วก็คือเป็นการเจรจาระหว่างภาคนั้นนะคะสิ่งที่ไปเจรจาเนื้อหาหรือขอบเขตของการเจรจาก็อาจจะเป็นเรื่องของการเปิดตลาดสินค้าเปิดตลาดบริการเป็นเรื่องของกฎระเบียบมาตรการที่เกี่ยวเนื่องกับการค้านะคะหรือเป็นการอำนวยความสะดวกก็ได้การเจรจามีหลายระดับค่ะถ้าระดับกว้างแล้วก็หลายๆประเทศเป็นเราก็เรียกว่าระดับพหุภาคีนะคะซึ่งเวทีที่มีอยู่ในเรื่องขององค์การการค้าระหว่างประเทศก็คือองค์การการค้าคือ WTO World Trade Organization องค์การการค้าระหว่างประเทศนะคะองค์การการค้าโลกนะคะองค์การการค้าโลกก็เป็นการเจรจาที่สร้างกฎเกณฑ์ทางด้านการค้านะคะทีนี้เอเปกก็เป็นเรื่องของความร่วมมือเพราะว่ามันไม่ได้มีข้อผูกพันกรณีของ WTO เนี่ยจะมีกฎเกณฑ์สร้างกันไว้อย่างสมมุติว่าเราทำธุรกิจกับประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วมันไม่มีกฎเกณฑ์ที่จะมาเป็นกฎเกณฑ์ของระหว่างประเทศนะคะไม่เช่นนั้นแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะใช้กฎระเบียบหรือใช้มาตรการอะไรขึ้นมาตามใจชอบไม่มีกฎเกณฑ์คาดการไม่ได้ไม่มีความโปร่งใสหรือเขาเกิดจะลำเอียงให้กับคนในชาติเขาขึ้นมาการค้าระหว่างประเทศมันก็จะมีปัญหามันก็ไม่มีเสถียรภาพมันก็ขยายต่อกันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องสร้างกฎเกณฑ์กันขึ้นมาในแง่ของเอเปกเนี่ยมันไม่ถึงกับเป็นกฎเกณฑ์ใครไม่ทำก็ไม่มีบทที่จะลงโทษไม่มีการฟ้องร้องกันแต่เป็นความร่วมมือมาจับมือกันแล้วก็มาช่วยกันเพื่อจะให้เกิดการส่งเสริมหรือการขยายตัวอำนวยความสะดวกทางด้านการค้าทางเศรษฐกิจหรือสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันไปนะคะนั้นคือถ้าเป็นระดับโลกหรืออาจจะไม่ถึงกับระดับโลกแต่ว่ามันใหญ่กว่าภูมิภาคเดียวนะคะรองลงมาคือระดับภูมิภาคก็อย่างเช่นเวทีอาเซียนนะที่เราเป็นสมาชิกอยู่หรือที่อาเซียนไปจับมือกับประเทศอื่นก็เป็นเราใช้คำว่าประเทศอาเซียนกับคู่เจรจาคนที่ประเทศที่เข้ามาหารือเจรจาเกี่ยวกับอาเซียนอยู่เป็นประจำอยู่ในแผนงานประจำเราก็เรียกว่าประเทศเหล่านี้คือประเทศคู่เจรจาของอาเซียนนะคะเราอาจจะยังไม่ไปไกลถึงการจัดทำความตกลงทางการค้าอาจจะมีเป็นเรื่องของภายใต้ความร่วมมือกันไปก่อนถ้าบางท่านที่เคยอยู่โครงการร่วมทางการค้าเรียกว่า Joint Trade Committee ก็เป็นการหารือกันนะคะมีปัญหาอะไรก็มาหารือกันอยากจะส่งเสริมทำอะไรร่วมกันก็มาหารือกันก็อยู่ในเรื่องของทวิภาคี
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเจรจามันก็ซ้อนๆกันอยู่ ถ้ามองในแง่ของระดับว่ากว้างกันแค่ไหนก็มีถึงระดับพหุภาคีภูมิภาคทวิภาคีแต่ถ้ามองถึงในแง่ของความผูกพันลึกซึ้งหรือไปไกลไปถึงมีพันธสัญญากันหรือไม่ก็อาจจะหลวมๆเป็นแค่ความร่วมมือถ้าเป็นกันถึงในระดับเป็นมีพันธะผูกพันในทางกฎหมายหรือเขาเรียกว่าเป็น legal binding นะก็เป็นเรื่องของมีความตกลงกันเกิดขึ้นมาความตกลงถ้าเป็น free trade area ก็เป็นความตกลงทางการค้าแต่มีอีกความตกลงที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การเจรจาของกระทรวงพาณิชย์นะคะเป็นกระทรวงการต่างประเทศเขาดูแลอยู่เป็นเรื่องของความตกลงในการส่งเสริมและการคุ้มครองการลงทุนเป็นอันนั้นก็กระทรวงต่างประเทศเป็นเจ้าภาพแต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็อาจจะได้สอบถามความเห็นอะไรมากับเราบ้างแล้วก็ FTA ยุคหลังๆก็ได้รวมในเรื่องของการคุ้มครองการลงทุนมาอยู่ในนี้แล้วด้วยแล้วนะคะเพราะว่าการลงทุนแม้แต่ภารกิจของกรมสค.เองยุคแรกๆเราทำแต่เรื่องของการส่งเสริมการส่งออกใช่ไหมคะแต่ยุคหลังๆที่มียุทธศาสตร์ในเรื่องของ internationalization เราก็ในเรื่องของส่งเสริมเรื่องของการประกอบธุรกิจการออกไปประกอบธุรกิจที่ต่างประเทศหรือการทำธุรกิจที่มันเปิดออกไปที่สร้างรายได้จากระหว่างประเทศได้การลงทุนก็จะมาเกี่ยวพันด้วยนะคะอันนี้พูดคาบเกี่ยวไปแล้วบ้างอยู่แล้วบ้างนะการเจรจาการค้าระหว่างประเทศก็คือเราสร้างพันธมิตรนี้ร่วมกับประเทศอื่นในการสร้างกฎเกณฑ์กติกาการค้าที่ชัดเจนคือไม่เช่นนั้นแต่ละประเทศก็จะใช้ตามอำเภอใจแต่การที่ทำก็ทำอย่างไรก็ให้มันเป็นธรรมมาเป็นธรรมระหว่างในบรรดาผู้เข้าร่วมสร้างกฎเกณฑ์กติกาที่ชัดเจนก็จริงแต่ว่าแต่ละมีอาจจะเป็นแค่บางประเทศที่เขาได้ประโยชน์เท่านั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นในการเจรจาเนี่ยบางอย่างอาจจะต้องเอื้อประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยแต่ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องได้ประโยชน์ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือต้องเป็นธรรมกับทั้งสองทุกฝ่ายนะคะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่แต่ละประเทศปฏิบัติตามได้นะคะแล้วก็เป้าหมายหลักๆก็คือให้ขยายให้มีการแข่งขันกันนั่นเองคำว่าฟรีเนี่ยมันไม่ได้หมายว่าเสรีไปซะทุกเรื่องนะคะแต่ว่ามันต้องส่งเสริมในด้านการแข่งขันลดอุปสรรคอาจจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างมีกฎระเบียบที่กำกับดูแลอยู่แต่ว่ากฎระเบียบนั้นเนี่ยมันก็ต้องไม่เลือกปฏิบัตินะคะว่าใครที่มีประสิทธิภาพสูงมีการแข่งขันได้ก็จะต้องสามารถดำเนินการได้อยู่นะคะก็อย่างที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นะคะว่าเรามีอยู่3 ระดับในการเจรจาหลักๆถ้าเวทีพหุภาคีก็คือในองค์การการค้าโลกก็คือสร้างกฎเกณฑ์การค้าอาจจะมีในช่วงที่ในการเปิดภายใต้ WTO มันก็มีเรื่องของการเปิดตลาดเหมือนกันนะคะเราก็เปิดให้กับประเทศของ WTO ทั้งหมดนะคะในโลกนี้เรามีประเทศอยู่ประมาณ200ประเทศที่เป็นสมาชิก WTO ขณะนี้161ประเทศนะคะที่เหลือเป็นประเทศเล็กๆนะคะส่วนใหญ่เพราะว่าประเทศใหญ่ๆที่เรารู้จักเนี่ยตอนที่ก่อตั้งใหม่ๆเนี่ยจีนรัสเซียยังไม่ได้เป็นสมาชิกหลังจากนั้นความตกลง WTO ก่อนหน้านี้มีความตกลงแล้วแต่ก่อตั้งจนเป็นสถาบันได้และมีผลก็วันที่1 มกราคม 1995 ถึง 2538นะคะหลังจากนั้นอีก3 ปี 2001หลังจากนั้นอีก6 ปีก็จีนก็เข้าเป็นสมาชิกแล้วก็รัสเซียก็เป็นสมาชิกแล้วประเทศที่แตกจากรัสเซียก็ทยอยเข้าเป็นสมาชิกมาเรื่อยๆแม้แต่เพื่อนบ้านของเราก็อย่างสปป.ลาวหรือกัมพูชาเขาก็ทยอยจนเข้าเป็นสมาชิกไปแล้วเวียดนามอะไรก็ตามกรณีของพม่านี่เขาเป็นสมาชิกมาตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นความตกลงแกะอยู่ทีนี้พอในเรื่องของความตกลงพหุภาคีระดับโลกเนี่ยเป้าหมายเนี่ยมันก็ดีนะคะเพราะว่าประเทศเล็กประเทศน้อยก็ร่วมมือกันได้ไปคานอำนาจกับประเทศใหญ่ๆแต่สิ่งที่ประเทศกลุ่มผลประโยชน์มันก็ย่อมจะต่างกันการกำหนดให้เปิดเจรจาในรอบต่อไปเนี่ยมันก็ในเมื่อผลประโยชน์ที่มันต่างกันมากเนี่ยมันไปกันไม่ได้พอไปกันไม่ได้เนี่ยก็
การเจรจาในแง่ของ FTA ก็เกิดขึ้นที่ถ้าเกิดเราจะเห็นรับรู้มาเนี่ยในช่วงปีหลังๆเนี่ย FTA มันเกิดขึ้นมากเดี๋ยวคนโน้นจับกับกลุ่มคนนี้คนโน้นจับคนนี้จับกลุ่มคนนั้นนะคะก็ถ้าเป็นระดับภูมิภาคก็กรณีที่ไทยเข้าร่วมก็อย่างจากที่เคยร่วมกันกับในอาเซียนแต่เดิมตั้งมาด้วยเหตุผลทางการเมืองแล้วมีการลดเสรีทางด้านสินค้าเฉยๆเราก็ต้องรวมกันมาเป็นประชาคมก็เป็น AEC เป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการภูมิภาคหรือทวิภาคีเนี่ยเป็นเรื่องของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจระดับความลึกอะไรไปถึงไหนทำให้ชื่อของมันอาจจะต่างกันไปนะคะทวิภาคีการที่จับคู่กันในวงแคบๆขึ้นเนี่ยค่ะมันก็ให้สิทธิพิเศษระหว่างกันมากขึ้นสร้างโอกาสกันมากขึ้นบางคนที่จับกันนั้นด้วยเหตุผลว่าเราต้องการจะหาโอกาสสร้างโอกาสในการส่งออกกับตลาดนั้นกับตลาดเป้าหมายที่เราไปจับมือกับเขานะคะเป็นการช่วงชิงโอกาสว่าไม่ให้เราอยากจะได้แต้มต่อจากในตลาดนี้ก็ไปจับมือกันแล้วก็เป็นการสร้างพันธมิตรทางด้านเศรษฐกิจแต่ถ้าในแง่ของการจับเป็นกลุ่มเนี่ยสิ่งที่ให้แก่กันเนี่ยอาจจะไม่เฉพาะเหมือนกับการที่ไปเจรจากันสองฝ่ายก็เหมือนเราไปนั่งกินข้าวนั่งจับมือกับเพื่อนสองคนเนี่ยมาแบ่งกันเธออยากได้อะไรฉันอยากได้อะไรคุยกันง่ายใช่ไหมคะอาจจะง่ายหรืออาจจะยากก็ได้ ถ้าคนละรุ่นกันมวยคนละรุ่นเนี่ยอาจจะยากกว่ากันนิดนึงก็รุ่นใหญ่อาจจะให้แต้มต่อมาบ้างแต่ว่ามันก็คุยกันยากกว่านิดนึงถ้าในระดับภูมิภาคการที่จะมาลงขันเพื่อจะมาแบ่งกันเนี่ยมันอาจจะไม่เจาะจงมากเหมือนกับคุยกันสองฝ่ายแต่มันอาจจะมีข้อดีในแง่ที่ว่าอาจจะมีรวมกลุ่มกันแล้วเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยมันสร้างความน่าสนใจหรือไปสร้างอำนาจการต่อรองกับคนอื่นข้างนอกก็ได้ด้วยหรือการคุยร่วมกันเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการคัดเลือกหาตลาดหรือแหล่งวัตถุดิบที่มันกว้างกว่าก็ได้ทีนี้ในเมื่อการเจรจาการค้าเสรีเนี่ยเป็นการสร้างกฎเกณฑ์ก็มีอยู่หลายๆอย่างส่วนใหญ่การค้าเสรีในยุคแรกเลยเนี่ยมันก็คือภายใต้องค์การการค้าโลกนะคะตั้งแต่ยังเป็นแกะอยู่ก็คือ General Agreement on Tariff and Trade ข้อตกลงทั่วไปว่าด้วยการค้าและศุลกากรและพัฒนาโดย WTO มันก็มีหลักเกณฑ์สำคัญซึ่งเมื่อมีการเจรจา FTA ก็เอาหลักเกณฑ์เหล่านี้ละค่ะมาเป็นพื้นฐานเพราะว่าโดยหลักทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือเป้าหมายก็คือเป็นการลดอุปสรรคส่งเสริมการแข่งขันให้มีการค้าเสรีกันได้เพื่อให้การค้ามันขยายตัวออกมาได้นะคะไม่มีการลำเอียงไม่กฎเกณฑ์ไม่ได้เอาตามอำเภอใจนั่นเองนะคะแต่อาจจะแบ่งเป็นย่อยๆแต่ละเรื่องออกมาได้บ้างอันนี้ก็หยิบมาในเรื่องที่สำคัญนะคะถ้าท่านอาจจะเคยได้ยินว่า MFN เคยได้ยินไหมคะ MFN ก็คือ Most Favored Nation Treatment Most Favored คือหมายว่าประเทศที่มารวมกลุ่มอยู่ในภาคีในความตกลงนี้เนี่ยเราจะต้องให้การปฏิบัติที่ดีที่สุดกับประเทศเหล่านี้นั่นก็คือว่าดีที่สุดก็คือสมมุติว่าใน WTO มี161ประเทศอัตราภาษีที่เราเก็บกับ111ประเทศนี้ต้องดีนะคนที่อยู่ข้างนอกที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยต้องได้ไม่เท่ากันต้องอย่างน้อยต้องไม่ดีกว่าคนที่เป็นสมาชิกเพราะฉะนั้น MFN ก็คือให้คนที่อยู่ในสมาชิกที่อยู่ภาคีกับเราเนี่ยดีที่สุดแล้วก็เสมอกันถ้าเป็นสมาชิก111ประเทศก็ให้ทั้ง111ประเทศอาเซียน10ประเทศเราต้องปฏิบัติต่อเพื่อนอาเซียน9ประเทศเท่ากันในอัตราภาษีภายใต้อันนั้นนะคะไม่ทราบแต่ละคนมีข้อสงสัยไหมว่าในเมื่อบอกว่าให้ WTO ดีที่สุดแล้วอะแล้วมาทำ FTA กันและ FTA ดีกว่า WTO อะได้ยังไงกฎทุกกฎมีข้อยกเว้นค่ะบอกว่าการให้กับประเทศสมาชิกอย่างดีที่สุดไม่เลือกปฏิบัตินี้มีข้อยกเว้นทำได้อย่างไรมีบทบัญญัติยกเว้นไม่ให้ค่ะ
ว่าถ้าเป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจก็ถือว่าเวฟได้แต่อาจจะมีเงื่อนไขเขา FTA ที่เราเรียกกันนะคะแต่ภาษาทางใน WTO ก็จะใช้คำว่า Regional Economic Agreement Regional Trade Agreement RTA คือมีเงื่อนไขว่าประเด็นย่อยๆนะคะไม่ต้องไปซีเรียสกับมันถ้าถามคุยไม่ให้เข้าใจสิ่งที่ไปทำความตกลงนี้ต้องครอบคลุมถ้าในแง่สินค้าก็ครอบคลุมสินค้าที่กว้างพอแล้วต้องเมื่อทำแล้วต้องไปแจ้งให้ WTO เขาทราบนะให้คนอื่นก็ได้รับรู้นะว่าคุณน่ะจับมือตั้งกวนเล็กกันอยู่นะในวงนี้เพราะฉะนั้นคนอื่นก็จะได้รู้ว่ากวนเล็กนี้ให้สิทธิพิเศษระหว่างกันคนอื่นจะได้คาดการได้พูดง่ายๆคือทำใจแล้วก็ได้รู้ว่าเป็นอย่างนี้นี่ก็ข้อยกเว้นแล้วนะคะรวมกลุ่มกันได้แต่ว่าต้องไม่ใช่บอกว่าจับทำ FTA กันแล้วครอบคลุมมันแต่สินค้าอยู่2ประเภทเท่านี้ไม่ได้นะต้องครอบคลุมมากพอแล้วก็ต้องไปแจ้งให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยหรืออีกส่วนหนึ่งที่เราเคยได้ยิน GSP ใช่ไหมคะที่เราส่งออกไปญี่ปุ่นไป EU ที่เพิ่งถูกตัดไปอเมริกาสิทธิ GSP ได้สิทธิพิเศษในการลดภาษีอันนี้เขาก็เปิดว่าให้สิทธิพิเศษได้ในกรณีที่ถือว่าแต่เป็นการให้ฝ่ายเดียวไงคะประเทศเหล่านั้นเนี่ยเขาให้ลดภาษีเพื่อให้แก่ประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศด้อยพัฒนาแต่การให้ GSP ให้ได้นะคะต้องไม่เลือกปฏิบัติค่ะอาจจะมีหลักเกณฑ์ไว้บอกว่าอย่างที่เราเจอกับในของสหรัฐก็หลายๆสินค้าในอดีตที่เราเคยได้แล้วก็ทยอยถูกตัดไปเรื่อยๆใช่ไหมคะในอดีตเคยได้ยินว่าถูกตัดสิ่งทอถูกตัดกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะตั้งหลักเกณฑ์ไว้ค่ะว่าถ้าใครส่งไปออกไปแล้วส่งไปแล้วเพราะว่าหลักการนี่ให้เพราะว่าประเทศเหล่านั้นยังอ่อนแออยู่เป็นการช่วยเหลือแต่ถ้าจะว่าไปในความเป็นจริงทุกคนก็เห็นประโยชน์ของตัวเองเนาะเพราะว่าการที่เขาให้เนี่ยเขาก็มองว่าเขาช่วยอุตสาหกรรมที่อาจจะเอาสินค้านั้นไปเป็นวัตถุดิบหรือช่วยในแง่ของลดภาระผู้บริโภคหรือเขารู้อยู่แล้วสินค้านั้นเนี่ยเขาก็ผลิตมาไม่พอกับการบริโภคภายในแต่เขาก็ยังไม่ได้เก็บอย่างนั้นก็ลดให้หลักลดยอมตัดรายได้จากภาษีในส่วนนั้นนี่กลับมาที่ว่าถูกตัดได้แวะมานิดนึงนะอันที่1เวฟจาก FTA โดยการทำความตกลงรวมกลุ่มเศรษฐกิจอันที่2ก็ให้ GSP อาจจะถูกตัดได้ในกรณีที่ว่าบอกว่าแข็งแรงแล้วส่งไปมากจนมี market share ในตลาดสูงก็ถูกตัดไปกรณีของ EU พี่ก็กล่าวเสริมไปเรื่อยๆในสิ่งที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ FTA โดยตรงนะแต่ว่ามันจะได้เข้าใจในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศไปด้วย GSP ที่เคยได้ยินหรือว่า EU ตัด GSP ของที่มีรายได้จนถึง middle ถึง upper ของตามเกณฑ์ที่ IMF หรือ World Bank กำหนดไว้นะจำไม่ได้ว่า IMF หรือ World Bank เขาก็จะตัดเลยไม่ให้สิทธิพิเศษแล้วเพราะไม่ใช่เฉพาะไทยนะคะมันมีประเทศอื่นด้วยที่เข้าข่ายอย่างกรณีของมาเลเซียนี่ก็ถูกตัดไปนานไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพราะว่ารายได้เฉลี่ยต่อหัวของเราเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 5-6 พันเหรียญต่อปีนะคะขณะที่มาเลนี่เขา 10,000 หรือ 11,000 แล้วนะคะเขาก็เลยเกณฑ์นะคะเขาก็ไม่ได้นะคะหรือการให้โดยเพื่อนบ้านให้มาแล้วหรือกรณีอย่าง EU เขาให้กับอาณานิคมเขาเนี่ยค่ะก็ไม่ได้แต่ว่ามันมีหลักเกณฑ์อยู่เหมือนกันหลักเกณฑ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งและที่เอามาใช้ในการเจรจาผลักดัน FTA ด้วยคือ national treatment ก็คือว่าเลือกปฏิบัติให้ต่อสินค้าหรือนักลงทุนหรือผู้ประกอบการเนี่ยที่เป็นต่างชาติค่ะในสิ่งเดียวกันเนี่ยเท่าเทียมกันกับคนของชาติตัวเองสินค้าจะเป็นมันไม่อาจจะหน้าตาไม่เหมือนกันแต่ถือว่าเป็นสิ่งที่คล้ายกันประเภทเดียวกันเนี่ยถ้าไอ้เรื่องของภาษีศุลกากรก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่เมื่อเข้ามาถึงในบ้านเราแล้วเนี่ยภาษีแวตที่เราเก็บค่ะไม่ว่าสินค้านำเข้าหรือสินค้าในประเทศเราต้องเก็บในอัตราเท่ากันภาษีสรรพสามิตในการโอกาสในการจะต้องตรวจสอบเรื่องของมาตรฐานสุขอนามัยหรือจะต้องทำอะไรต้องปฏิบัติเท่าเทียมกันนะคะอันนี้ในแง่สินค้าเท่าเทียมกันหมดไม่มีข้อยกเว้น
แต่กรณีของบริการอาจจะเห็นว่าอ้าวแล้วทำไมธุรกิจบริการบางอย่างเรายังบอกว่าถึงต่างชาติถือหุ้นได้ไม่เกินเท่านี้เท่านั้นอย่างกรณีธุรกิจโทรคมนาคมบอกว่าถือหุ้นข้างหน้าไม่ได้นะต้องเป็นคนไทยกรณีของความตกลงการค้าบริการเนี่ยสร้างมาทีหลังแล้วก็กฎเกณฑ์นั้นในเมื่อทุกๆประเทศเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของจำเป็นต้องปกป้องอุตสาหกรรมภายในอยู่ในเรื่องของด้านการค้าบริการหรือการเข้าไปลงทุนประกอบธุรกิจเนี่ยหลักการของ National Treatment ไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นทุกประการนะคะมันเอาเฉพาะเท่าที่ประเทศนั้นพร้อมแล้วไปทำข้อผูกพันไว้อาจจะต่างกันไว้หน่อยนึงนะคะแต่ว่าเป้าหมายหลักๆสุดท้ายถ้าไปเลยก็คือเอาเป็นว่าหลักการเป้าหมายตามอุดมคติเลยก็คือไม่เลือกปฏิบัตินะคะถ้าเป็นสินค้าไม่ว่าสินค้านั้นจะลดภาษีหรือไม่ก็ต้องปฏิบัติเท่ากันกรณีของเราไปทำธุรกิจแล้วมีผู้นำเข้าหรือนักธุรกิจมาร้องเรียนมาคุยกับเรามาหารือว่าถูกปฏิบัติที่ต่างกันกับสินค้านั้นพอเป็นสินค้านำเข้าแล้วไปตรวจเข้มกว่าหรือต้องไปผ่านมาตรฐานนู่นนี่นั่นไม่ได้นะคะต้องมาจัดการแล้วก็มาฟ้องเขาแต่ถ้าเป็นในแง่ของการลงทุนหรือเรื่องของบริการเนี่ยอาจจะต้องมาดูว่าเขาทำข้อผูกพันกับเราไว้แค่ไหนทีนี้อันนั้นก็คือการปฏิบัติโดยเท่าเทียมกันเท่าเทียมโดยระหว่างชาติอื่นก็ MFN ระหว่างชาติเรากับต่างชาติก็คือ National Treatment นะคะชื่อมันไม่เป็นไรไม่ต้องจำแต่เอาเรื่องในเรื่องของหลักการไว้นะคะทีนี้ในแง่ของการที่จะเข้ามาผ่านพรมแดนมาได้เนี่ยค่ะมันก็คือเป็นเรื่องของภาษีถูกไหมคะหรือเป็นเรื่องที่อาจจะมีโควต้าอันที่ไม่ใช่ภาษีเพื่อเป็นการลดอุปสรรคเนี่ยเขาก็บอกว่าจะต้องไม่มีเก็บโควต้านะจะต้องไม่มีจำกัดโควต้าในการนำเข้าหรือส่งออกนี่ในหลักการห้ามไว้อย่างนี้แต่ว่าในความเป็นจริงมันก็ยังมีความยืดหยุ่นอยู่นะคะก็บอกว่าอาจจะต้องทยอยลดหรือว่าตรงนี้ยังข้อยกเว้นนะขอยังมีโควต้าอยู่อย่างกรณีญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะห้ามนำเข้าเลยนะคะแล้วพอเข้าเป็นในจัดตั้ง WTO มีความตกลงทางด้านสินค้าเกษตรด้วยเขาก็เลยบอกว่าห้ามจำกัดการนำเข้าหรือส่งออกในการใช้โควต้ามีทางเลือกอ่ะบางอย่างเมื่อถ้าหากว่าท่านไปทำกิจกรรมที่ต้องไปดูแลในแง่ผู้ส่งออกในบางประเทศอาจจะเคยได้ยินคำว่าโควต้าภาษีทาริฟโควต้านะคำว่าทาริฟโควต้าหรือโควต้าภาษีเนี่ยในเมื่อหลายๆประเทศถูกบังคับว่าจะต้องไม่มีโควต้าแล้วเนี่ยเขาก็ทำว่าโอเคเขาจะให้นะถ้าสินค้าที่ลดกรณีของยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่าการนำเข้าข้าวเนี่ยถ้าไม่เก็บภาษีเลย100%เนี่ยต้องดำเนินการอยู่ภายใต้โควต้าที่เขาบอกไว้กับ WTO บอกว่าปีหนึ่งประมาณ 700,000 ตันต้องนำเข้าแล้ววิธีการนำเข้าเนี่ยก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่กระทรวงเกษตรญี่ปุ่นกำหนดไปเขาจะมีหลักเกณฑ์ไว้ว่าประมูลโดยหลักเกณฑ์วิธีนี้ทำอย่างไรก็ทำกันไปแต่เมื่ออะไรก็ตามที่เขานำเข้าจนถึงเพดานนี้แล้วที่เหลือโอเคไม่จำกัดโควต้าก็ได้เข้ามาเถอะภาษีเท่าไหร่รู้ไหมคะต่อ1กิโลเนี่ย300 กว่าเยนมันก็คือประมาณ100 บาทมีสติปัญญาสามารถก็เอาไปเถอะฉันไม่กำจัดไม่อะไรจักจำกัดโควต้าก็ได้ใช้วิธีอย่างนี้ค่ะทาริฟโควต้าอันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างที่มันสูงโด่งมากแต่ว่ากรณีอื่นอาจจะไม่ภาษีไม่เยอะเท่านี้แต่ก็จะมีอย่างที่เราเห็นเนี่ยพอเราไปดูมาเนี่ยถ้าเกิดบังเอิญว่าท่านไปช่วยกรณีของไปช่วยผู้ส่งออกเขาดูแล้วเปิดพิกัดเปิดอัตราภาษีของประเทศคู่ค้าของเรานะคะดูในช่วงของตารางเนี่ยเขาอาจจะมีว่าภาษีเป็น0แต่เขาจะมีคำอธิบายไว้ที่ตรง definition นะคะเขาก็จะหมายเหตุบอกไว้ว่าอาจจะมีอยู่2อัตรานะคะอัตราภาษีเป็น0เนี่ยก็อยู่ภายใต้โควต้าอีกอัตราหนึ่งก็เป็นภาษีที่ว่าเมื่อเกินโควต้านั้นแล้วต้องใช้อัตรานี้นะคะก็จะเป็นอย่างนี้ก็ในเรื่องของภาษี
ก็ในเมื่อว่ามีข้อผูกพันมีข้อสัญญากันแล้ว มีตารางข้อผูกพันแล้วบอกไว้แล้วนะว่าต่อไปนี้ออสเตรเลียบอกว่ารถยนต์ปิกอัพขนาดไม่เกินเท่าไหร่1 ตันจะไม่มีภาษีแล้วนะต่อไปก็จากแต่เดิมเคยเก็บอยู่15เนี่ยและในตารางข้อผูกพันเก็บแค่0.00ก็บอกว่าต่อไปถ้าเกิดผูกพันไว้แล้วเนี่ยห้ามกลับขึ้นไปนะคะห้ามกลับขึ้นไปแต่เขาจะลดไปกว่านั้นได้อย่างถ้าสมมุติว่าสิ่งทอของเราเนี่ยค่ะเมื่อก่อนเราอาจจะเคยเก็บ25บ้าง15บ้างหรือ60บ้างแต่เราไปผูกพันไว้ใน WTO บอกว่าเราจะเก็บในที่แค่อัตรา10%เท่านั้นนี่บางอย่างอาจจะหลายๆท่านอาจจะรู้แล้วเห็นลูกเกดเข้ามาพี่วอนก็ต้องบอกว่าบางอย่างลูกเกดรู้แล้ว ทีนี้แล้วหลายท่านอื่นก็อาจจะในบางเรื่องแต่เมื่อไม่เข้าใจตรงกันที่ได้เข้าใจนะคะการเก็บภาษีเนี่ยที่เราไปผูกพันไว้สมมติเราเก็บภาษีแต่เส้นใยเส้นได้ไว้ที่10%นะคะเราผูกพันเราเคยเก็บ20-25เราบอกว่าเราขอผูกพันที่10%เราจะลดเราจะเก็บ5%ก็ได้นะคะไม่มีใครว่าคือใจดีกดเก็บต่ำกว่าที่ผูกพันไว้ก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราอาจจะมองเห็นว่าเราต้องการจะส่งเสริมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มเพราะว่าเส้นได้มันคือต้นทุนถูกไหมคะเป็นต้นน้ำอะค่ะเราอยากจะลดขึ้นมาต่ำกว่านั้นเราลดได้อีกไม่มีใครมาฟ้องร้องเราได้แต่เมื่อวันหนึ่งขึ้นมาสมาคมทอผ้าสมาคมเครื่องนุ่งห่มหรือเส้นใยบอกว่าอยู่ไม่ไหวนะต้องเอาขึ้นไม่ได้นะคะได้อยู่แค่ตรงนั้นนะคะไม่เกิน10%จะอยู่ก็อาจจะไปดูแลในอย่างอื่นได้นี่ค่ะมาตรการที่จะดูแลได้ก็มีเรื่องของการมาตรการมันก็มีเรื่องของตอบโต้การทุ่มตลาดเรื่องของตอบโต้การอุดหนุนใครส่งเข้ามาขายเราเนี่ยทุ่มตลาดก็คือมันก็มีหลักเกณฑ์อยู่นะคะเราจะไปเก็บภาษีพิเศษจากเขาได้อันนี้เป็นภารกิจของกรมการค้าต่างประเทศคิดว่ามาบรรยายแล้วหรือเปล่านะน่าจะพูดในส่วนนี้แต่ว่ามันก็คือว่าถ้าบางประเทศน่ะการที่มาทำอะไรก็ตามแล้วมาเบียดจนให้ผู้ค้าของเราเนี่ยเขาอาจจะยอมขาดทุนไปก่อนแล้วเมื่อทำให้ผู้ค้าของประเทศภายในเราอะล้มหายตายจากไปแล้วเขาก็จะกลับมาผูกขาดทีหลังคือมาทุ่มก่อนแล้วเราไปพิสูจน์ได้ว่าเขาอาจจะมาขายในบ้านเราเนี่ยต่ำกว่าต้นทุนหรือต่ำกว่าที่เขาขายในราคาตลาดต้องมีการพิสูจน์ถูกไหมคะมีหลักเกณฑ์อยู่เมื่อพิสูจน์ได้อย่างนั้นว่ารายนี้แต่การมาตรการเก็บทุกตลาดนี้เราไม่ได้เก็บกับทุกบริษัทที่มาจากประเทศนั้นๆนะคะเก็บเฉพาะรายที่ทำการทุกตลาดพิสูจน์แล้วเขาเป็นอย่างนั้นจริงเราก็เก็บภาษีพิเศษขึ้นมาก็มีดิวตี้พิเศษขึ้นมาก็มีอันนี้ก็เป็นการช่วยเยียวยาอย่างหนึ่งหรือพิสูจน์ได้อย่างที่สหรัฐพยายามจะพิสูจน์กับเราหลายรอบมีทั้งหลายๆเรื่องสินค้าอาจจะมีทั้งพวกเหล็กมีทั้งอาจจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ข้อต่ออาจจะเป็นเรื่องของกุ้งโดยเฉพาะกุ้งเนี่ยเล่นเราหลายทางเหลือเกินเพราะอะไรเพราะเรามีแชร์อยู่ในกุ้ง